ช่วงที่ 3 กินใจก็มาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการมากินไข่เต่านะฮะเมื่อสักครู่นี้กำลังคุยกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับแล้วไม่ได้มีแค่นี้นะเดอะแก๊งเขาเนี่ยแสดงว่าเพื่อนเนี่ยต้องเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่แน่ๆเลยนะครับกลุ่มใหญ่ที่ไปดูหนังกันฟรีเนี่ยต้องมีเพื่อนสนิทมากแน่นอนนะฮะการมีเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสัก 2-3 คนที่สามารถคุยกันเรื่องนี้ได้อีก2 คนอาจจะคุยเรื่องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรามีเพื่อนหลายๆคนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ได้ชื่อมามีใครสักคนไหมฮะพี่ปุ้ยอะไรฮะแล้วก็ปุ๋ยพี่ปุ้ยนั่นปุ๋ยอ๋อได้ยินว่าสวยด้วยนี่ใช่ไหมคะสวยคนนี้เขาเป็นใครครับเผื่อสวยงามเนี่ยเดี๋ยวแนะนำให้หนุ่มสอนรามค่ะพี่ปุ๋ยนี่เขาเป็นใครฮะเป็นเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกครึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกเพศไม่ระบุเพศดีไหมระบุเพศโอ้สวยไงเป็นลูกครึ่งไม่แล้วตกลงงงเนี่ยจิกหลอกหรือเปล่าหรือว่าแกล้งพูดชื่อออกมามั่วๆพูดเรื่องจริงสวยไหมมาสูงไหมคะที่สำคัญต้องสูงด้วยนะลูกครึ่งอะนุชมาสูงยาวเข่าดีนางแบบได้เลยเขาทำงานอะไรครับเปรี้ยวด้วยเขาทำงานอะไรไม่รู้บอกก่อนพี่ปุ๋ยนี่เขาทำงานอะไรเขาเยอะเขาเป็นสไตลิสต์เขาทำโฆษณาเปิดร้านอาหารอุ้ยโอ้โหรวยด้วยนะใช่หลายอย่างเปิดร้านผักเปิดโรงเรียนสอนอบรมเลยครับอบรมอะไรนะเป็นผู้หญิงที่สอนอบรมผู้ชายนะฮะจริงเหรอชอบมากไม่แล้วที่มาสนิทกับเขาได้เนี่ยเพราะว่ายังไงเพราะเขาเป็นคนโก๊ะเหมือนเราเปล่าปาลิขิตคือเขาเป็นคนยังไงที่พี่จิ๊กบอกอะเขาเป็นคนไม่ค่อยเต็มเหมือนกันจริงไหมฮะพี่ปุ๋ยฮะเต็มไหมฮะขอต้อนรับพี่ปุ๋ยครับเคลียร์เลยว่าตกลงนี่นะฮะพี่ปุ๋ยที่ว่าที่บอกว่าสวยเป็นลูกครึ่งนะฮะลูกครึ่งค่ะลูกครึ่งอะไรครับคุณดูสิคะดิฉันครึ่งอะไรคะผมว่าเป็นครึ่งคนกับครึ่งต้นไม้นะฮะวันนี้ก็เขียวไปเลยแล้วตกลงดิฉันเป็นนางเอกชื่อปริศนาโอ้โหคือไม่รู้อะไรไม่รู้คนหรือสัตว์ไม่ใช่อ้าวนี่เขาบอกไม่เต็มเหมือนจริงไหมฮะพี่ปุ๋ยก็ดิฉันเต็มไว้ราคาก็50-50เนี่ยค่ะก็ได้แล้วก็กันได้รายการเรานี่นะต้องเปลี่ยนเก้าอี้โดยด่วนรู้ป่ะมันคับไปหมดเลยเพราะตอนปกติแขกเชิญคนอื่นมาเนี่ยนะฮะนั่งกันแบบสบายเลยวันนี้มานี่โซฟาอันนี้รายการอะไรนะคะปลากิมไข่เต่าฮะเลิศมากอันนี้ปลากิมใช่ไหมอันนี้ไข่เต่าไม่ใช่ฮะปลากิมปลากิมไข่เต่าพี่ครับพี่เดี๋ยวเวลาพี่พูดอันนั้นปลากิมอันนี้ไข่เต่าอะไรเนี่ยพี่ปุ๋ยคุยแล้วก็มือไม่ต้องมาพี่ตรงประเด็นนะคะพี่เป็นคนตรงประเด็นนะคะพี่ครับแล้ววันนี้ให้พี่มาเป็นสะพ้ายใช่ไหมคะเป็นสะพ้ายอ้าวทีมงานบอกว่าให้พี่มาเป็นสะพ้ายคุณแม่มายุรีเพราะว่าลูกชายได้หาใครไม่ได้แล้วทำแม่ก่อนทำแม่จะอนุญาตไหมไม่ต้องถามเลยพี่นาวเราพวกจู่โจมแม่ไม่จะชอบของแปลกหรอชกไปเลยแม่ไม่ชอบของแปลกแม่บอกของที่ปกติไม่ได้ดีแล้วครับลูกเป็นอย่างนี้ฉะนั้นแหละครับพี่นะฮะอันนี้ปลากิมนะครับครับนั้นแล้วต้องมีกระเทยที่เป็นกะทิมันรวมกันนะใช่ฮะพี่ครับขาพี่ไม่มีอะฮะขาพี่ไม่มีเหรอครับพี่ปุ๋ยพี่อยากได้สรรพนามคำต่อท้ายขาเหรอครับจริงๆแล้วสนิทกันมากนะฮะทุกคนต้องคงจำได้ว่าพี่ปุ๋ยนี่เขาทำเป็นสไตลิสต์นะฮะแล้วก็ช่วยทำงานการกุศลหลายงาน10 ปีก่อนแล้วดิฉันมิสเอซีดีซีฉันเล่นด้วยนะใช่คราวนี้มีเรื่องอะไรอีกฮะที่เป็นวีรกรรมแบบนี้อีกสักเรื่องได้ไหมครับพี่ปุ๋ยเรื่องมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ดูหนังอะไรวันเดียว4มาราธอนเรื่องนี้เราไปดูหนังมาราธอนกันทำได้ยังไงอะคะพี่ใครต้นคิดคะอีกแล้วเมเจอร์เขามีงานอันนี้เมเจอร์เขามีงานวันว่างเขาแข่งไงแข่งดูหนังฟรีแข่งดูหนังพี่ก็ไปแข่งกับเขาด้วยแล้วไปด้วยกันเนี่ยแหละแต่ว่าไปเจอไอ้โกติด้วยนะไอ้โกติหลับแต่เรื่องแรกเลยข้างก่อนแล้วข้างก่อนนั่งขากไม่รู้อะไรกันแน่ดังลั่นมากเลยค่ะพี่ผมทำอะไรพี่ไม่ต้องสนใจนะก็มาทำไมแล้วนี่มีอยู่ช็อตหนึ่งคือว่าพี่หมูก็จะสนิทกับพี่เจ๊กจะเป็นกลุ่มเดียวกันอย่างเงี้ยพี่จิ๊กเขาบอกอุ้ยอยากดูหนังเรื่องนี้มากเป็นหนังเกาหลีแล้วมันฉายอยู่ที่เดียวเลยอ่ะคือ RCA ต้องดูให้ได้นะมีใครว่างไม่มีใครว่างเลยพี่หมูไปดูกับจิ๊กหน่อยสิจิ๊กอยากดูมากเลยเนี่ยจริงๆนั่นมันสนุกมากเป็นหนังแบบเกาหลีเป็นโรแมนติกรัก
ไปดู2 คนค่ะ ซื้อตั๋วเขาอยากดูมาก ซื้อตั๋ว ไปดูกับพี่หมูกับสองคน ปรากฏเป็นหนังเอ็กซ์ทอดกันตั้งแต่บนยันล่างแล้วมีแต่ชายกันหมดนองรัดพาผมมาทำไม อยากดูมาก แล้วพี่ไม่รู้เหรอ ไม่รู้พี่ไม่รู้ไงออกตังค์ให้พี่หมูอีกแล้วพี่หมูบอกพอทอถ้าชอบแบบนี้บอกผมคำเดียวเลยผมไปที่บ้านได้ไม่ต้องมานั่งดูอย่างนี้หรอกอายมากเลยไม่เองเอากันน่ะ ทั้งเรื่อง พี่หมูประจานอยู่ทุกวันนี้เรื่องเยอะหลายเกาหลี โตให้ไปหาที่บ้านเลย ไม่แล้วพี่ไม่เดินออกพี่ก็นั่งดูจนจบเนี่ยเหรอ มันจะไปเดินที่ไหนอยากดูก็อยากดูต่อก็เสียได้ตังค์ก็เสียได้ตังค์แล้วบอกพี่หมูจะไปให้ก่อนล่ะพี่หมูบอกเอ้าแล้วยังไงคุณจะไปว่าแต่ในโรงนั้นมันมีไม่กี่คู่เองนะมันมีอยู่ ไม่จะไปหรือเปล่าหรือไม่ไปนี่คือไปบ้านหรือออกจากโรงหนังฮะพี่หมูเขาหมายความว่ายังไงพี่จิ๊กพูดดีๆฮะ ไม่แต่ชีเป็นกูรูเรื่องหนังเกาหลีจริงๆนะ ต้อง ไปดู เชื่อ กี่เรื่องชีก็นั่งสักแป๊บหนึ่งแล้วถึงฉลาดแต่เสร็จแล้วถึงขึ้นมาเจอบอกเนี่ยเดี๋ยวดูนะพี่ปุ๋ยพี่ปุ้ย ตาย ตอนเนี้ย เอกตายเอกตายก่อน พระเอกตายแน่นอน มันก็ถ่ายดอกไม้นะเป็นดอกไม้ปุ๊บเป็นฝนตกพี่เอกตายอ่ะมาถึงหน้าเอกมาถึงเจอชื่อเอกไม่ตายแต่พวกเรา2 คนอะร้องไห้บิ้วแล้ว จนต้องหันกลับมามองแล้วก็หัวเราะแล้วอีกทั้งว่าเปลี่ยนไปอีกอ่ะนี่พระเอกเกาหลีนะทุกคนเลยนะ หน้ามันนะ ต้องไม่หล่อ มันไม่หล่อแล้วเดี๋ยวมันจะหล่อขึ้นมาคอยดูนะมันจะหล่อขึ้นมา เอกหน้ายังกับแบบเหมือนอะไร กิม เนี่ย จิ เมาอ่ะ กิมจิ ดูจะจบแล้วยังไม่เห็นซากของความหล่อเลย แต่ก็ดู อยากให้ดูอยู่เห็นความรู้สึกอย่างนี้นะฮะเราคงต้องถามคำถามที่เป็นคำถามเฉพาะรายการไปกินไข่เต่าเลยนะครับ ว่าพี่จิ๊กรู้สึกยังไงกับน้องทั้ง2 คนนี้บ้างครับว่าเขาเป็นเพื่อนรุ่นน้องเราก็จริง แต่เรามีความรู้สึกของเราที่อยากจะบอกถึงความรู้สึกของคำว่าเพื่อนกับพี่ปุ้ยกับพี่ปุ๋ยยังไงบ้างครับให้พี่จิ๊กพูดบ้างตรงนี้ต้องพูดแล้วล่ะ พูดก่อนเลยนะ พูดทีหลังก็ได้ ครับ พูดถึงพี่ปุ้ยก่อน เพื่อนน่ะพูดถึงคำว่าเพื่อน พูดถึง คำว่าเพื่อนเนี่ยไม่ใช่เป็นคำว่าเพื่อนคือเพื่อนแบบที่คบเพื่อที่จะพึ่งพาอาศัยอย่างเดียว พี่กำลังคิดอยู่ใช่ไหม กำลังดีแล้วกำลังมาดีแล้วกำลังมาดี ไม่ แล้ว ได้พึ่งพาอาศัยอย่างเดียว ครับ เพื่อนต้องเป็นเพื่อนที่ต้องรู้จิตใจ ครับ รู้ความเข้าใจลึกๆของแต่ละคน ครับ และก็ต้องมีอะไรก็ถ่ายทอดความรู้สึกอันนั้นของเราได้ รับฟังกันได้ รับฟังกันได้คือเขาช่วยเราช่วยเขาได้อะไรอย่างเงี้ย ครับ คือคุยแล้วสบายใจ สับ ค่ะคุยแล้วสบายใจไม่จำเป็นจะต้องเป็นรุ่นน้องหรือรุ่นแก่กว่าหรือรุ่นเด็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อคำว่าเป็นเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้จำกัดวัยหรอก ครับ อยู่ที่เราว่าเราคุยกับใครรู้เรื่อง เราคุยกับใครแล้วสบายใจเราคุยกับใครแล้วถูกใจนั่นแหละค่ะคือเพื่อนที่ดี ครับ เพื่อนที่เลิฟของเรา ซึ่งทั้ง2 ท่านนี้ ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือพี่จิ๊กตลอดเวลา ครับ พี่ ผ จิ๊ ม กมีอะไรประทับใจไหมคะ กับพี่ปุ้ยก่อน คือ อยากจะบอกอะไรพี่ปุ้ยไหมคะ ก็คือพี่ปุ้ยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่อาจจะบางทีใจน้อยก็จริง แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่เขารักเรานะเขารักเรามาก ครับ แต่ถ้าเราวันหนึ่งที่เราไม่มีเขาเนี่ยเราจะเหงามาก เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่รู้ไส้รู้พุงตับไตไส้พุงเราหมด เขาเป็นน้ำชา แล้วบางทีสร้างในทุกๆวันให้เราสดชื่นด้วย ใช่แล้วเขาจะเป็นคนที่พูดตรงมีอะไรเขาก็จะเป็นคนถ่ายทอดเล่าอะไรให้เราฟังเยอะมาก ครับผม ในเรื่องอะไรที่เขารู้เห็นมาเขาก็จะมาบอกเรา ครับแล้วคนนี้แหละครับ เป็นเพื่อนที่แบบว่าสว่าง คนนี้นะฮะ คนนี้ไง คนนี้ แต่เป็นเพื่อนที่สว่างคือ ครับ จะมีสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาให้เราจูนให้เราตลอดเวลา ครับผมฮะแล้วคนนี้แหละครับ แต่เพื่อนคนนี้ก็จะอีกแบบหนึ่ง ครับ เพื่อนคนนี้คือเพื่อนที่จะค่อนข้างที่จะแบบว่าลักษณะคือตายแทนเราได้ ฮะ